สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับชุมพรกันนะคะ เพื่อไปงานแต่งของเพื่อนหม่ามีเองค่ะ ในที่สุดนะคะ หลังจากเดินทางมา 6-7 ชั่วโมงนะคะ เราก็มาถึงบ้านของอากงอาม่ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆกำลังวิ่งเล่นกันสนุกเลย เขาดูมีพื้นที่ให้วิ่งเล่นเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ได้เล่นของเล่นที่ไม่เคยเล่นมาก่อน นั่นก็คือรถเข็นของนั่นเองค่ะเชอปาต้องจับหรือเปล่าโอ้โหรอยนิ้วมือเลยน้องปาวัดเชลิงไงเด็กๆกำลังเล่นตาช่างลูกตุ้มนะคะ ซึ่งมีอายุน่าจะมากกว่าหม่ามีอีกค่ะ30 กว่าปีได้เลยค่ะเชลินเชปาโอ้โหอย่าหน้าคว่ำนะหม่ามีเคลี้ยงกล้องไม่ทันนะนี่ความสามารถพิเศษถือไข่ไม่ให้ตกกระโดดเทมโปลีนไปด้วยน้องผมหลุดแล้วผมไม่แบบนี้นะก็ไม่ Try to forget, but the thoughts they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to find something. And I've realized you are this whole time. พี่ท็อปไปเอาให้ผ่านค่ะให้ผ่านโอเค ขอบคุณค่ะด่านนี้ง่ายๆค่ะให้เด็กอยากให้บอกรักเอื้อมเป็นภาษาสัก3 ภาษาค่ะรักเอื้อมครับครับ I love เอื้อม very much คอยมักไอเดอร์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเชลินเป็นไงบ้างคะหม่ามีพาเชอปันไปช่วยงานหนูอยู่กับป๊าป๊านะลูกอยู่กับป๊าป๊าได้ไหมเชลินได้เนาะอยู่กับป๊าป๊าก็สนุกใช่ไหมคะอาจารย์เอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋หน่อยสิจ้าเอ๋
เอาซองไปใส่ให้ป้าเอื้อมนะใช่ไหมคะ every single day. หยิบเลยหยิบเลยอีกอันหนึ่ง ขอบคุณค่ะสีชมพูของชมด้วยงานแต่งป้าเอื้อนสิค่ะ But I can't get you out of my Morning rock Try to stray, try to forget, but the thoughts they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to feel inside.ยำเครื่องติดแล้วเด็ดเลยดูดีน่ากินตีกินเยอะๆ เดี๋ยวได้มีแรงไปเล่นทะเลกับมามีกับป้าแอนเนาะ ป้าที่โยน เขาเอาเสือนั่งมาให้ด้วย เอาตัวนี้คุณดีด้วย โชว์พี่ผู้แฟน คุณดีเวลาเขาเอาเข็มอ่ะพี่ชอบผิวอ่ะปากรอนะ บอกป้าป้อนไม่ทันเลยเหรอนะ ใช่ใช่ตอนเขาไม่ชอบแบบเข้ามาเขาอ้าปากรอเลยอะเอาเนี่ย เชลินชอบกันไม่รู้ เยี่ยมเลยเว้ย อุ้ยลูกเกาหัวถลอกเลยนะ ว่าวันนี้นะคนกับป้าใครจะ ได้เกิด โอเคใส่แคปชัดใส่แคปชัด ใกล้เกินไปอร่อยไหมคะ หนูอยากให้เห็นแก้ม แคปชัดใช่ไหมครับแคปชัด ว้าว เอาเลยค่ะ ใส่แคปชัดแล้วโอ้เย็นนี้มีแล้ว พี่มูเลย น่าเครียดขนาดนั้นเลยเหรอเรา จะเป็นทำท่าน่ารักให้กล้องดูทำ
เชลินเชลินเชลินทำใหม่ดิทำหน้าน่ารักดีแล้วทำท่าน่ารัก สลังเกต ด่าป้าแอนด่าป้าแอนเหรออ๋อเชลินเจปันมาเที่ยวทะเลค่ะเจปันยิ้มให้กล้องหน่อยแล้วเจปันขาอีอันนี้คือยิ้มเต็มที่แล้วค่ะ ยิ้มแล้วค่ะ ไปเล่นทะเลไหมคะ ไปเล่นกับมามีนะ โอเคมามีลงด้วยนะ โอ้ทะเล อันนี้ผีเสื้อสมุทรค่ะ เปล่าเอ้ยขึ้นหน้าไปเองขึ้นหน้าไปเองฮัลโหลเจปาโอ้โห เล่นเองเลย โอ้โหได้เลย let's go โอ้โหเก่งจังเลยนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยขากันแน่ๆเลยค่ะอย่าให้ติดเลยนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยเจลินเจปันเจลินเจปันว้าวแม่แอนข้างนี้ด้วยค่ะเจลินบอกแม่แอนข้างนี้ด้วยค่ะโอ้จับปันจับปันโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอ๊ะเอ๊เลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมาเจปันเจปันหนึ่งค่ะไก่ใช่ค่ะแม่เอาอันกลางแยกค่ะ
เอานั้นเด็ด น้องกัน แกงเขียวหวานไก่ อันนี้แกงไตปลาหมูสับค่ะ สั่งมาเป็นกับข้าว แล้วก็ไก่ทอด ใบเหลียงต้มกะทิ อันนี้อะไรอ่ะ ผักกูดเหรออุ๊ยผักกูดต้มกะทิ แกงป่าตีนไก่ ผักเคียง จุกๆจ้ะ จะปานเอาไก่ย่างไหมโอ้โหข้าวเหนียวคำเบลอเลยค่ะ ยำขนมจีนทูน่าปูค่ะ ใหญ่ไปคุณหน้า อัน ฟู นี้ ไหม แกงจืดเต้าหู้หมูสับค่ะ จะปานปลาทูหน้า ส้ ฟู มตำไก่ย่างข้าวเหนียว แล้วก็ชีสบอลมันม่วงชีสบอล ขอบคุณนะคะที่เดินทางไปเที่ยวด้วยกันตลอดทั้ง 3 วันในทริปนี้นะคะ ใครนะคะที่กำลังเดินทางอยู่นะคะ ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยไปเที่ยวด้วยความสนุกสนานนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ